นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะฮะกับการ reaction ซีรีส์เรื่องหอมกลิ่นความรัก EP ที่ 9 นะครับผมก็เป็นทีวีเวอร์ชันเหมือนเดิมเนาะที่เราจะมา react กันนะซึ่ง EP นี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าทีวีเวอร์ชันเนี่ยแค่45 นาทีแต่ตัวของ uncut version เนี่ย1 ชั่วโมงนะครับผม10 นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหายไปแล้วแน่นอนนะครับผมก็คือพอเราไป react เนี่ยมันเหลือ 60% แล้วจะเหลือมาสัก27 นาที 30 นาทีประมาณนี้ซึ่งเราจะอดดูไปแล้วนะครับประมาณ35 นาที 40 นาทีแนะนำว่า40 นาทีนั้นให้ไปดูนะครับผมทางช่องทางยูกูนะครับผมฉบับอันคัทอย่าลืมไปติดตามชมแล้วกันนะครับผมก็ไปดูอันคัทแบบเต็มๆเลยแต่คิดว่าทุกคนคงดูแล้วแหละเพราะว่าพี่อัดรีแอคชั่นนะครับผมซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมว่าพี่จะอัดตามไล่ๆอยู่นะครับว่าตั้ง8-90ไล่มาเรื่อยๆเนาะก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามกันละกันมาถึง EP นี้ EP ที่ 9 นะครับผมเนื่องจากว่า EP ที่ 8 เนี่ยเขาก็คือโอ้โหรักกันมากนะครับนวลเนียนะครับผมกลมมากแต่พ่อเขาเนี่ยหวังแล้วว่าต้องแบบให้มีการแต่งงานเกิดขึ้นตั้งใจให้ลูกชายเนี่ยแต่งงานดูสิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเมื่อถูกจับคลุมถุงชนจับแต่งงานกันนะฮะฝั่งของตัวของพี่สาวเองก็กำลังมีปัญหาวุ่นวายนะครับเพราะว่าตัวของเมยเนี่ยก็คือติดอยู่ในคุกนะครับผมว่าโดยคุกใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยก็คือถูกขังเอาไว้เนื่องจากว่าไปมีลักลอบนะครับมีความรักกับตัวของคุณหญิงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาแล้วเพราะว่าตัวของโรเบิร์ตไม่ยอมแน่นอนก็เดี๋ยวรอมาดูกันต่อว่าเรื่องราวของทุกคู่จะเป็นยังไงแล้วตัวของจอมเองเนี่ยจะกลับบ้านหรือเปล่าตัวเขาเนี่ยเริ่มจะค่อยๆจางไปหรือเปล่าเพราะตอนจบ EP ก่อนเนี่ยมันค้างตรงที่ว่าเขาสลบลงไปงั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อแล้วกันว่า EP 9 จะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง YYDS Entertainment ทาง The Hub นะครับผมแล้วก็ทาง Yugu ที่อนุญาตให้ทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับหอมกลิ่นความรัก I Feel Linger in the Air EP ที่ 9 ครับไปเลยไม่จอมถึงพอจอมมาอยู่ที่นี่ได้ครับพอจอมอย่าเพิ่งว่าอะไรเลยพักผ่อนซะก่อนเถอะนะแล้วมึงไอ้จอมลุกไหวไหมแล้วมึงหรือว่าจะให้กูไปเรียกคนอื่นมาเช็ดตัวให้มึงไม่เป็นไรครับแม่ปลีกเดี๋ยวผมทำเองไม่ต้องไปเรียกใครหรอกแม่ปลีกมีอะไรต้องไปทำก็ไปทำเถอะค่ะแม่ปิกรู้แม่ปิกเห็น
ลูกไหวไหมลุกขึ้นมากินยาเสียหน่อยเถอะหรือว่าจอมอยากได้ยาฝรั่ง อ๋อไม่เป็นไรครับ จอมทานได้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว จอมทำเองได้ จอมเป็นแบบนี้ก็เพราะฉัน ให้ฉันเช็ดจอมด้วยตัวฉันเองเถอะนะ เช็ดตัวนะคุณใหญ่ เช็ดตัวทำไมต้องแบบเอ้ยแล้วดูหน้าจอมแล้วดูหน้าจอม พ่อจอมดูกังวลที่ฉันเช็ดตัวให้นะ กังวลอะไรล่ะ คุณใหญ่ ฟินอยู่ จอมแค่รู้สึกแปลกๆนะครับ ไม่เห็นจะแปลกเลย ก็พ่อจอมเป็นคนรักของฉัน หากพ่อจอมเป็นเด็กดีว่าง่าย หายไข้ได้ไว ฉันจะพาพ่อจอมไปดูหนัง เหมือนหลอกเด็ก จอมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับ ที่จะมาล่อด้วยของแบบเนี้ย ถ้าอย่างนั้น คนอย่างพ่อจอมนี่ ฉันควรจะโน้มน้าวด้วยอะไรดีล่ะ ต่อเลยจ้ะ เมื่อกี้ยังฟินอยู่เพราะจอมยังฟินอยู่ ลุยได้เลย ตายแล้วปริกเห็น อุ๊ย มีอะไรล่ะแม่ปลิก ฉันบอกแล้วไงว่า ฉันดูแลพ่อจอมเองได้ คือปลิกทราบค่ะ แต่เมื่อครู่ปลิกลงไปเจอไอ้จันมา ไอ้จันมันบอกว่า คุณหลวงเรียกให้คุณใหญ่ไปพบให้เร็วที่สุดนะคะ คุณพ่อได้ผมมาด้วยเรื่องอะไรเลยครับ เห็นอาจารย์บอกว่ามีเรื่องสำคัญ แกกับไอ้จอมทนายหน้าหอของแก เป็นอะไรกัน ผมจะเรียนคุณพ่อตามความจริงครับ เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอพ่อใหญ่ ผมกับจอม เรารักกันครับ บัตรสี บัตร พูดออกมาได้ไม่อายปาก ผมไม่มีอะไรจะต้องอายนี่ครับ ทำไมจะไม่น่าอาย ความจริงของแกเนี่ย มันอับอายขายขี้หน้าเขา ถ้าคนอื่นเขารู้จะว่าอย่างไร ลูกชายคุณพระคนใหม่ กลายเป็นพวกรักกับเพศ แกคิดว่าฉันกับแม่ของแกเนี่ย จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนฮะ คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องนี้ผมเข้าใจดี ผมกับจอมก็ไม่ได้ทำอะไรประเจิดประเจ้อเช่นนั้น กว่าฉันจะพาพวกเราผ่านมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันไม่ง่ายเลย แล้วอยู่ๆ แกจะทำอะไรโดยไม่คิดถึงคนอื่นแบบนี้มันไม่ได้นะ แล้วความต้องการของผมนะครับคุณพ่อ มันอยู่ที่ตรงไหน ตั้งแต่เรื่องก่อนหน้านี้ ผมขอคุณพ่อไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ แต่คุณพ่อทัดทาน หรือตอนที่ผมยังเป็นเด็ก ผมจำต้องเดินตามที่คุณพ่อวางไว้ทุกอย่างจนมาถึงเรื่องนี้อีกความต้องการของผมนะครับคุณพ่อมันอยู่ตรงไหน ตาใหญ่ ผมรู้ว่าคุณพ่อคงไม่ยอมแน่ๆแต่หลังจากนี้หากคุณพ่อต้องการจะทำอะไร ก็เชิญเลยครับ ผมจะใช้เวลาทั้งหมดที่ผมมีไปกับความต้องการของผมเพียงเท่านั้น
แต่ก็ยังอยู่ในยุคที่พ่อแม่ควบคุมความตัดสินใจของลูกอยู่นะคำพูดของพ่อถือเป็นสิทธิ์ขาด จอม พ่อจอม นอนต่ออีกหน่อยเถอะนะ คุณยายเป็นอะไรครับเปล่าหรอก พอดีวันนี้คุณพ่อท่าน ให้ฉันช่วยดูสำนวนคดีให้นะ ผมก็นึกว่าคุณยายไปมีปากเสียงกับคุณพ่อซะอีกครับ เห็นหน้าดูเครียดพ่อจอม พ่อจอมอยู่บ้านนี่กับฉัน ถ้าพ่อจอมมีความสุขไหม มีความสุขสิครับ มากๆเลยด้วยเพราะทุกคนที่นี่ดีกับจอมมากโดยเฉพาะคุณใหญ่ จอมเธอมันแบบว่ายั่วเยาวมาก แล้วสุขใจ พอที่จะให้พ่อจอมอยู่กับฉันที่นี่ตลอดไปหรือเปล่า ต้องถามคุณใหญ่มากกว่าหรือเปล่าครับ ว่าอยากให้จอม อยู่ที่นี่ตลอดไปหรือเปล่า ฉันรักพ่อจอม ฉันก็ย่อมอยากให้คนที่ฉันรัก อยู่กับฉัน งั้น จอมถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ คุณใหญ่ นึกรักจอมขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรอครับ ตั้งแต่แรกเห็นหน้า ฉันก็รู้ได้ทันที ว่าพ่อจอมคือคนของฉัน คนที่ฉันรอคอยที่จะพบ ๆมันจะหวานอะไรขนาดนั้นนะ รักแรกพบเลยงั้นเหรอครับ ก็คล้ายกับว่า ฉันนั้นรักพ่อจอมมาเนิ่นนานแล้ว รู้ว่ารัก ตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะเห็นหน้าพ่อจอมในวันนั้นเสียอีก พ่อจอม พ่อจอมหายดีแล้วหรือ หายแล้วครับ ก็จอมบอกคุณยายแล้วไงว่าจอมไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อย จับเฉยๆมันไม่รู้ มันต้องเอาหน้าผากแตะถึงจะรู้ว่าเป็นไข้หรือเปล่า หายแล้วจริงด้วย ตัวไม่รุมเท่าเมื่อวานแล้ว งั้น ใหญ่มาแมวด้วยกันไหมครับ ได้สิ มีมองไปข้างล่างก่อนนะ แล้วก็อันนั้นด้วยกันไหมครับ จอมันไม่เบานะ จริงๆเอาดีๆ คุณยาย ไม่ต้องสอนจอมแล้วครับ จอมทำจนชำนาญแล้ว ฉันไม่ได้อยากจะสอนพ่อจอมอีกหรอกนะ ฉันเพียงแค่ อยากจะสัมผัสมือของคนที่ฉันรักก็เท่านั้น หืม
พี่ใหญ่คะ วิบุษบง พอดีบุตรทำขนมข้อ2มาให้พี่ใหญ่ลองทานนะคะ เห็นคุณนาท่านว่าพี่ใหญ่น่าจะชอบ ขอบคุณมากนะบุตร แต่น้องบุตรไม่เห็นต้องเอามาให้พี่เองเลย ไม่เป็นไรเลยค่ะ พี่ใหญ่แค่นี้เอง แล้วนี่พี่ใหญ่กำลังทำอะไรอยู่เลยคะแล้วนั่นใครกันนะคะ บุตรรู้จักเขาไหม นี่คือจอมนะจอมเป็น เป็นความลับแบบต้องกดปิดไว้อะ จอมเป็นทนายหน้าของพี่นะ อ๋อ ในจอม ฉันชื่อบุษบงนะ ถ้าอย่างไรก็ทานขั้ว2ของฉันได้นะ ฉันไม่ห่วงหรอก ก็คือครัวซองครัวซอง ขอบคุณนะครับ น้องบุตรมีธุระอะไรอีกหรือเปล่าครับ พอดีว่าพี่ติดงานอยู่นะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้นบุตรไม่รบกวนพี่ใหญ่แล้วดีกว่า ไว้พบกันใหม่นะคะ พี่ใหญ่ ครับ เรือนของเราอ่ะกำลังจะมีงานมงคลหลับพ่อใหญ่ งานอะไรหรือครับทำไมผมไม่เห็นรู้เลย งานมงคลที่ว่าก็คือ งานมั่นหมายของใหญ่เอง กับหนูบุษบงนะลูก งานมั่น ของผมเลยครับ ใช่ลูกคุณพ่ออ่ะเขาเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะลูก แล้วทำไม ถึงไม่มีใครบอกผมเรื่องนี้เลยล่ะครับ ใหญ่ลูก ก็อย่างที่แม่บอกเอาไว้อะว่าคุณพ่อเขาเห็นว่าสมควรแก่เวลา ที่พ่อใหญ่จะต้องออกเรือน แล้วมีใคร ถามผมถึงเรื่องนี้สักคำไหมครับคุณแม่ หรือว่าสิ่งใดที่คุณพ่อเห็นสมควรนะ คุณแม่ก็ยอมรับไปเสียหมด แล้วผมล่ะครับคุณแม่ ผมจะต้องกลายเป็นแบบพี่พึ่งเหรอคุณแม่ พ่อใหญ่ พ่อจอม พ่อจอมช่วยวาดรูปให้ฉันได้ไหม พ่อจอมไม่ได้วาดให้ฉันมานานแล้วน่ะ ได้สิครับ ง่ายเลยนะเฉย อย่างนั้นเนี่ยน่าจะสบายกว่าด้วย ว่าแต่คุณเล็ก อยากให้ผมวาดรูปอะไรให้ครับคราวนี้ อืมวาดรูปพี่ใหญ่กันแล้วกัน ฉันอยากให้พี่ใหญ่เป็นของขวัญน่ะ เนื่องในโอกาสอะไรล่ะครับ ก็วันมั่นของพี่ใหญ่กับพี่บุตร คุณเล็ก คุณใหญ่สั่งไม่ให้พูดเรื่องนี้กันในจอมจำไม่ได้แล้วค่ะ ตึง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 มันเหมือนกับฉันอุตส่าห์หนีมาจากอนาคตมาเจออดีตเพื่อจะเจอความรักเนี่ยมาอยู่ในยุคที่ความรักมันเป็นสิ่งต้องห้าม คุณพระ เหมือนอุทานเนาะคุณพระ ตกใจเรากับเห็นฉันเป็นผีปีศาจไปได้ ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ มารอเจ้าใหญ่มันหรือ รู้เรื่องหมดแล้วสินะแกนะคนฉลาดอย่างแกคงพอจะเดาได้ ว่าฉันจะมาพูดเรื่องอะไร ครับ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วนะ ฉันอยากให้แกค่อยๆตัดสัมพันธ์กับเจ้าใหญ่มันได้ไหมจอห์น เขาเป็นคู่ชะตา ฉันรู้ ลิขิตนะ ว่าแกอาจจะคิดว่าฉันเนี่ยใจไม้ไส้ละกรรมตามคำบอกเล่าของเจ้าใหญ่ ฉันแค่อยากเห็นลูกชายฉันมีชีวิตที่ปกติ มีครอบครัว มีลูกหลานต่อยอดสืบสกุล จอม แกรู้ใช่ไหมว่าแกนี่เป็นจุดอ่อนของเจ้าใหญ่ในอนาคต พวกแกอาจจะเกลียดฉันในวันนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป แกจะเข้าใจชีวิต และคำที่ฉันขอมากขึ้น
ฉันยอมให้แกเกลียดฉัน แต่ฉันจะไม่ยอมเห็นชีวิตของลูกฉันพังไปต่อหน้าต่อตา ฉันฝากด้วยนะจอม ในใจ เป็นประเด็นที่ต้องรู้อยู่แล้วว่าจะเกิด เมยตัวสภาพแย่ขนาดนี้เลยกะ มิ่งฟองแก้ว มาให้อย่างกับที่นี่แล้วถ้านายฝรั่งหันลอกอะ ตอนนี้มันมีภัยหันหรอกปามิ่งข้าใจปลาเมยไปที่ท่า ตอนนี้คนเฮือมาท่าอยู่แล้ว ไป ไปไหน ตัวจะป้าเปิ้ลไปไหนกัน นี่เมยจะไปพักอยู่ที่เฮือนเฮาบอกอีแม่ไว้แล้วน่ะ แล้วคุณเอื้องพึ่งเหรอ ตัวจะพาคุณเอื้องพึ่งไปตัวมันก่อน เมยคนเอาตัวเกาคุณรอดก่อน คุณเอื้องพึ่งน่ะ เปิ้ลมาเป็นอะไรอย่างหรอก เพราะอย่างน้อย เปิ้ลก็ยังมีซักเป็นลูกคุณหลวงอยู่ ถ้าตัวละเมยถ้าตัวเป็นอะไรอย่างไปไผ่จะให้ความสำคัญ แต่ก่อ ฟองแก้ว ตัวช่วยคนเอื้องพึ่งตัวได้ก่อนนะเปิ้ลขอร้อง ตัวอย่าถือโทษโกรธคุณเอื้องพึ่งเลยนะที่คุณเอื้องพึ่งแยกไป ก็เพราะว่าเปิ้ลต้องแยกกับตาอัน เขาเข้าใจดีแล้วเมยแต่แบบเดี๋ยวนี้เมยต้องออกไปจากที่นี่หาก่อนปามิ่งพาเมยไปที่ท่ากำเนอร์ไป เมยใหญ่ ผมจัดของไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวสิพ่อจอม คุณใหญ่ ต้องรีบพักผ่อนนะครับ เพราะพรุ่งนี้เป็นวันมั่นหมายของคุณใหญ่ โอ้ยมันจี๊ดอ่ะ กับคุณบุษบงนะครับ โอ้ยมันจี๊ดอ่ะมันผลักเขาไป แต่ฉันไม่ได้รับบุษบง ฉันรักพ่อจอมนะ ผมรู้ครับว่าคุณใหญ่รักผม แต่ว่าผมก็รักคุณใหญ่เหมือนกัน แหมชีวิตคุณใหญ่ต้องลำบาก แต่สิ่งที่ผมทำให้คุณใหญ่ได้ในตอนนี้ก็คือ การยินดีกับคนที่ผมรัก พ่อจอม พ่อจอมไม่พูดคำนั้นออกมาได้ไหม คุณใหญ่ ผมว่ามันถึงเวลาที่เราสองคนต้องยอมรับความจริงแล้วนะครับ คุณใหญ่มั่นหมายกับคุณบุษบงไปเสียเถอะนะครับ ผมรอได้ ฉันทนไม่ได้หรอกนะพ่อจอม ให้ฉันไปกินอยู่ กับคนที่ฉันไม่ได้รัก ฉันทำไม่ได้หรอกไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะ
ยากเนาะเข้าใจก็เข้าใจ แต่นี่ก็อยากทำเพื่ออนาคตคุณใหญ่นี่คุณใหญ่เรื่องบางเรื่องมันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณใหญ่เป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอ แต่ชอบที่จอมเข้าใจโลกนะ บังเอิญว่าเรื่องนั้นมันดันรวมเรื่องของเราเข้าไปด้วยคุณใหญ่ เป็นคำพูดที่แบบว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์มาก คุณใหญ่เชื่อผมนะครับ ทุกอย่างต้องรอเวลาในการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวของเราสองคนไว้เป็นความทรงจำดีๆดีกว่าเนาะวันไหนที่คุณยายหดคิดถึงมันขึ้นมาก็ขอให้คุณยายรู้ไว้ด้วยนะครับว่าตัวผมเองก็กำลังต่อสู้กับความคิดถึงของตัวเองเหมือนกันจอมก็ใจแข็งมากนะพ่อจอมไม่ได้เฉลยนะว่ามาจากอนาคตเนี่ย ก็ยินดีจะยก ทางที่พ่อสองคนก็รู้น้องว่าลูกเป็นดวงที่ไม่เข้ากันน่ะก็ยังจะยัดเยียดให้คู่กันนะคนเป็นพ่อของลูกสาวเนี่ยก็ไม่คิดเลยว่าต้องแต่งลูกออกไปกับแบบ คนที่เป็นแบบ คนที่เป็นพ่อของลูกสาวนะควรจะห่วงมากกว่านะหรือลูกสาวต้องอยู่กับผู้ชายที่แบบว่าไม่มีใจ โอเคครับทุกคนพร้อมไหมครับผมพร้อมนะครับ คือคิดแต่ว่าแบบ เดี๋ยเรถ่ยรูปภาพกันเลยดีกว่าครับรบกวนทุกคนมองกล้องด้วยนะครับครับผมพร้อมนะครับ3 2 สับแต่งงานไปเด็กก็รักกัน 1 กินสักหน่อยเถอะนะคะ จะได้มีแรงสู้ต่อ น่าเอ็นดูมากคุณพ่อ เพิ่งมั่นกันก็ดูแลกันเสียแล้ว อย่าอิจฉาเข้าไปเลยโรเบิร์ต ลูกสาวพ่อก็ไม่แพ้หนูบุษบงหรอกนะ ใช่เหรอ ใช่ไหม ใช่เหรอ เรื่องพึ่งดูแลผมดีที่สุดอยู่แล้วครับ โอ้โห นี่ก็ประจบพ่อแต่เรื่องจริงไม่ใช่อย่างนี้เลย มีอะไรหรือเปล่า เหตุใดจึงหยุดเล่นเสียล่ะ ขอโทษที่ขัดจังหวะทุกคนนะครับ ผมจอมนะครับ ทนายหน้าหอคนสนิทของคุณใหญ่ เนื่องในวันนี้เป็นวันมงคลของเจ้านายที่ผมรัก ผมเลยได้เตรียม
การแสดงหนึ่งไว้ เพื่อจะมอบเป็นของขวัญให้กับเขาครับ อย่าบอกไปเอาโชว์จากบาร์ลับมานะ นี่พวกมึงตั้งใจทำอะไรกันแน่ สิ่งที่ผม จริงๆด้วย ทำก็เพียงแค่อยากเผยความจริงกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็เท่านั้นเองครับ ใหญ่ยังอยากจะไปเรียนต่อเมืองนอกไหมลูก คิดถึงเสียงของมันไหมทำอะไรครับพอจอมไม่อยู่เกาหลังให้ฉันทั้งคืนแน่ฉันอยากจะชิมรสมันจากปากของคนที่ฉันรักเลยแล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้จอมต้องกลับ โดยที่เลือกไม่ได้จอมผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณใหญ่เห็น โอเคครับผมเขาจะมีฉากที่ตัดออกไปอยู่นะครับผมในเวอร์ชันอันคัดเนาะเวอร์ชันอันคัดเนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวคุณเอื้องพึ่งนะฮะที่มามีการคุยกับฟองแก้วให้ฟองแก้วเนี่ยไปช่วยเหลือตัวเมยนะครับผมในห้องขังสุดท้ายเนี่ยพอเมยออกไปได้แล้วเนี่ยมิ่งก็พาออกไปเรียบร้อยแล้วก็จะมีประโยคที่เหมือนกับเมยบอกกับมิ่งว่ายังไงเราก็เป็นเพื่อนกันก็เป็นการตัดรอนมิ่งนะฮะว่ายังไงเธอก็ไม่ทางจะรักฉันได้หรอกมิ่งแล้วก็ตัวของเมยก็ออกไปนะครับผมน่าจะไปส่งที่ท่าเรือแล้วสุดท้ายโรเบิร์ตก็มาเจอว่าเมยหายไปแล้วนะครับก็เป็นเรื่องใหญ่เลยในบ้านหลังนั้นนะครับผมก็ต้องรอไปดูต่อว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเขาตัดพาร์ทนี้ไปเลยอีกพาร์ทนึงเขาตัดออกไปเนี่ยก็คือเรื่องราวของการที่ตัวของจอมกับใหญ่เนี่ยเหมือนกับไปนั่งอยู่ในสวนมีการพูดคุยกันถึงความรักความสัมพันธ์แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อเป้าหมายในชีวิตในอนาคตอะไรเงี้ยซึ่งตัวคุณใหญ่เองมาคุยเรื่องนี้ตอนที่คุณใหญ่เขารู้ตัวแล้วว่าเขาจะต้องแต่งงานหรือเขาจะต้องแบบว่ามั่นหมายอะไรเงี้ยแต่เขายังไม่ได้บอกสิ่งนี้กับตัวทางจอมอะไรเงี้ยซึ่งจอมก็ได้มารู้กับตัวของน้องชายของคุณใหญ่อีกทีหนึ่งที่หลังนะครับผมก็อันนี้เป็นฉากที่แทรกกลางเข้ามาก่อนแล้วก็อีกฉากนึงก็คือเรื่องของตอนแบบว่าที่แบบมิ่งไปมอมคนที่คอยคุมขังนะครับผมของตัวเมยประมาณนั้นนะฮะที่มีเพิ่มฉากตัวนั้นเข้ามาแล้วก็จะมีฉากที่เหมือนกับคุณพ่อได้ไปคุยนะครับผมกับคุณลุงของคุณพ่อของบุษบงนะครับผมเป็นการไปคุยนู่นนี่นั่นกันเพื่อแบบเตรียมสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องของตัวจันที่แบบว่าพยายามจะเตือนคุณพ่อว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องที่มันตัดไปก็จะประมาณนี้ครับแต่เนื้อหาเนี่ยอยู่ครบนะครับผมก็เนื้อหา EP นี้ก็จะพูดถึงการที่แบบว่าหลักๆเลยคือความสัมพันธ์มันแน่นกันแล้วมันรักกันแล้วอุปสรรคที่มันเข้ามาก็คือที่เราคิดไว้อยู่แล้วคือในยุคนั้นเนี่ยความรักแบบนี้เป็นเรื่องต้องห้ามเป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่รู้สึกไม่โอเคที่อยู่ดีว่าลูกชายตัวเองจะต้องแบบมาเป็นรักเพศหรือขอใช้คำว่ารักเพศแล้วกันนะเพราะสมัยก่อนเขาเรียกแบบนี้แล้วก็มีความเป็นรู้สึกว่ามีความชอบพอหรือรักในผู้ชายอะไรเงี้ยสมัยก่อนนี่คือแอนตี้มากแล้วก็ไม่โอเคผู้ชายก็ต้องมีภรรยามีลูกสืบสกุลถูกไหมก็คิดแบบคอนเซปต์เดียวกันซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้ตัวของจอมเนี่ยแล้วก็ตัวของใหญ่ค่อนข้างจะลำบากแล้วคุณพ่อก็บีบด้วยการให้แต่งงานแต่คือมันก็ฝืนมากๆเนาะขนาดพระท่านเตือนแล้วนะว่ามันไม่โอเคไม่เหมาะกันเนี่ยก็ยังจะฝืนดวงชะตาเพื่อจะไปแต่งงานกันให้ได้ก็เพราะว่ากับการที่ต้องการแค่หนีจากการที่ไม่อยากรับรู้หรือไม่อยากให้ลูกแบบเป็นไปในทางที่ตัวเองไม่ต้องการแค่นั้นเองนะครับผมซึ่งถามว่าลึกๆก็คงจะบอกว่าฉันทำเพื่อหน้าตาของคนในตระกูลนู่นนี่นั่นแหละแต่อีกอย่างนึงคือเรามันมีประโยชน์นึงตอนนี้มาพูดกับจอมว่าเขาก็เป็นห่วงนะครับคุณพ่อเนี่ยเขาก็เป็นห่วงคุณใหญ่เหมือนกันว่าอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไรถ้าเขายังเป็นอย่างนี้อยู่มันก็จะมีคำถามต่อมาว่ามันในยุคนั้นมันลำบากไหมกับการที่เป็นแบบนี้ถ้าคนรู้เป็นเรื่องเป็นราวออกไปข้างนอกลำบากนะครับถ้าสมมติว่าเขามีคนแบบมันอาจจะไม่ไวเท่าโซเชียลมีเดียตอนนี้เนาะแต่ถ้าสมมติว่าเขาไปเปิดเผยเรื่องความรักของเขาในข้างนอกเนี่ยแล้วคนอื่นรับรู้เนี่ยมันก็จะเป็นผลทำให้คนอื่นมองเนี่ยว่าไม่เข้มแข็งไม่อ่อนแอก็จะทำให้การเสียการค้าเสียธุรกิจของทางบ้านไปก็ได้เราเชื่อว่าสมัยก่อนมันยังรุนแรงประมาณที่แบบว่าพ่อค้าจะไม่ยอมซื้อสินค้าจากคนที่รู้สึกว่ามีความเป็นเกย์หรือมีความเป็นชายรักชายอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่อุดหนุนไม่ซัพพอร์ตเพราะเขาแอนตี้แบบจริงจังนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันทำให้การอยู่เนี่ยก็ยากพอยากปุ๊บเนี่ยคุณพ่อก็เริ่มเป็นห่วงพอเริ่มเป็นห่วงก็เลยอยากจะให้ลูกแบบว่าแบบว่ามีออกเหย้าออกเรือนเร็วๆมีภรรยามีลูกเร็วๆอะไรเงี้ยคือต้องการแบบนั้นนะฮะแม้จะฝืนดวงชะตาก็ตามสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีเห็นว่าตัวของ
จอมเองเนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับโดยสิ่งที่พ่อพูดมาถามว่าจอมโอเคไหมแล้วว่าจอมโอเคมากๆเลยนะเพราะว่าจอมพยายามเข้าใจเพราะว่ายังอย่าลืมว่าจอมมาจากอนาคตจอมจะเห็นอยู่แล้วว่าการเรียกร้องสิทธิของชายรักชายหรือ LGBTQ+ เนี่ยมันไม่ได้ง่ายทุกอย่างมันต้องใช้เวลาไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวขนาดเรื่องเหตุการณ์ผ่านไปเป็นร้อยปีมันก็ยังไม่ได้รับการยอมรับแบบจริงๆจังๆเลยเพราะฉะนั้นเขาเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบนั้นเขาก็ตัวของจอบเองก็เลยค่อนข้างจะรับได้ว่ามันมีเวลาของมันมีเวลาที่เหมาะสมของมันซึ่งช่วงจังหวะเนี่ยพ่อแม่เขามาขอเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเนาะว่าต้องการให้สืบสกุลนู่นนี่นั่นการที่อยู่กับเขาเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรมาสืบสกุลหรือสืบต่อทายาทในมุมของเขาที่เข้าใจประวัติศาสตร์ดีเขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องต้องห้ามและไม่โอเคเราเลยเข้าใจจอมากๆว่าแบบคือจอมันก็รู้แหละจอมันถึงต้องตัดใจและปล่อยออกไปไงเพราะมันรู้ว่าถ้าให้คบกันต่อไปยังไงก็เละมันก็จะเห็นความสัมพันธ์ในประวัติศาสตร์เยอะแยะเลยนะครับผมที่ถูกจับคุมถุงชนกันแล้วสามีหรือภรรยาไปแอบมีชู้จะเป็นชู้ผู้ชายผู้หญิงไม่รู้นะแต่แอบมีชู้แน่นอนมันทำให้รู้สึกว่าการอยู่ในความเป็นสถาบันครอบครัวมันลำบากขึ้นทำให้ตัวของเขาก็เลือกที่จะแคร์ความเป็นครอบครัวอนาคตของคุณใหญ่มากกว่านั่นคือการแสดงความรักของเขาชอบที่เขาบอกว่าอย่างน้อยๆเราก็ยังมีความรู้สึกให้คิดถึงกันอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเรามีกันและกันอยู่บนโลกใบนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความรู้สึกมันยังซิงกันได้นู่นนี่นั่นอย่างน้อยๆถ้าวันไหนคิดถึงก็ให้นึกถึงเราเพราะผมก็ยังคิดถึงคุณใหญ่เหมือนกันมันเป็นประโยชน์ที่แบบโอ้โหทรงพลังเนาะคือเราอยู่กันแค่ในความคิดถึงอยู่แค่ในความทรงจำพอขอให้เป็นเรื่องราวดีๆอะไรเงี้ยให้รู้ว่าอีกคนหนึ่งยังอยู่รอดปลอดภัยมีความสุขก็เพียงพอแล้วโดยที่บอกว่าไม่ต้องครอบครองซึ่งมันก็ใจกว้างดุจมหาสมุทรจริงแหละแต่ตอนจบจอมเขาก็ไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะเขาก็ไปเอานางรำอะไรจากบาร์ลับของเขาเนี่ยมานะฮะแล้วก็มีเปิดแฟ้มนู่นนี่นั่นเพิ่มของตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้เขาจะโชว์อะไรบ้างหรือเขาจะให้ใครมาโชว์อะไรบ้างแล้วเขาจะพูดอะไรลงไปในเหตุการณ์ EP หน้าถึงทำให้พ่อและทุกๆคนเนี่ยยอมรับในความเป็นเขาอันนี้ก็น่าสนใจมากๆอีกอันหนึ่งนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันว่าเรื่องเนี่ยมันจะออกไปในทางไหนซึ่งตอนเนี้ยแน่ๆแล้วแหละ EP หน้าเริ่มจะต้องเห็นตัวจางๆแล้วของตัวมันเริ่มหายไปไงมันเริ่มจะกลับอนาคตมันเหมือนเดินอยู่บน2 โลกเนี่ยต้องเห็นกล้องจะต้องถ่ายไม่ติดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเห็นแล้วว่าเรื่องมันจะมีคอนฟลิกต์แล้วมันจะเดินทางกับอนาคตแบบไหนกันแน่เพราะตอนนี้ยังเห็นแล้วเราเกือบ10 EP เนี่ยเรายังเล่าเรื่องอยู่ในอดีตอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ขยับมูฟออนไปข้างหน้าเลยก็เลยแบบว่ารอลุ้นละกันว่าเขาจะพูดถึงอะไรใน EP ต่อไปรวมถึงว่า3 ตอนสุดท้ายเนี่ยที่เป็นไคลแม็กซ์เนี่ยเขาจะเล่าอย่างไรนะครับผมก็ฝากติดตามไว้ด้วยละกันกับทางหอมกลิ่นความรักนะครับใน YouTube Channel แล้วก็ในยูกูนะครับผมติดตามได้โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องชมอย่างหนึ่งคือ2 คนเล่นกันเก่งมากชอบการเล่นของนนกุลมากๆมันจะมีความลึกมีมิติอะไรบางอย่างดีนะครับผมแล้วก็พอเวลาเราอยู่กับตัวของไบรท์เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันดูซอฟต์ละมุนนุ่มขึ้นไปอีกแต่ต้องยอมรับว่าจอมไม่ใช่ย่อยนะฮะจอมนี่คือพูดเลยว่าตองอูนี่คือตัวแซบตัวปังตัวมัมอารมณ์ว่าเข้าผับต้องล่าเหยื่อได้เอาอย่างนี้ดีกว่าคือน่าจะมีความแบบเซ็กซี่อยู่ในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบมันคือรู้สึกว่านนกุลเขาตีความตัวละครได้ดีมากๆมันเหมือนกับมันเป็นจริตที่แบบมันเป็นแบบนี้แหละเราดูออกทันทีเลยว่าเขาเนี่ยต้องเป็น LGBTQ+ สักอย่างแน่นอนในนั้นอะไรเงี้ยคือเขาดูของจริงความละมุนเลยบางอย่างจากการตอบการพูดคุยของเขาอะไรเงี้ยมันดูดีจริงๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องชมการแสดงของน้องๆด้วยว่าเก่งกันมากๆโอเคแล้วฝากติดตามด้วยแล้วกันครับผมกับสัปดาห์หน้านะครับผมกับหอมกลิ่นความรัก EP ที่10นะครับสัปดาห์หน้าไม่ได้สิอัดพร้อมกัน EP ต่อไปแล้วกันครับ EP ที่10นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันก็วันนี้พี่แฮมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย